วัสดีค่ะวันนี้มาในเมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะมาเริ่มที่เราต้องหั่นมะเขือเปราะก่อนเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเกลือนะคะใส่เกลือเพื่อแช่น้ำที่เราจะหั่นมะเขือเปราะเอาเป็น2 ช้อนชาโอเคเริ่มเลยนี่แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนี่เราก็แกะออกเป็นนี้เลยโอเคเดี๋ยวจะมาหั่นพริกนะคะใส่ลงไปหั่นเฉียงๆพักไว้ก่อนนะคะหั่นเนื้อไก่นะคะไก่ก็จะหั่นเป็นชิ้นพอคำอันนี้เป็นอกไก่แล้วเตะหนังนะนี่ถ้าแต่เราจะเอาหนังออกหนังถ้าไม่เอาหนังแล้วเราก็แยกเอาหนังออกเนาะอันนี้จะเป็นเลือดไก่นะเลือดไก่กอดใส่เลือดไก่กอดไปด้วยก็หั่นเป็นชิ้นใส่2 ก้อนนะคะเราจะตั้งกะทินะคะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนแตกมันนิดนึงก่อน wait for boil it อร่อย just boil a little bit and then put the curry and put some chickenแกงเขียวหวานนะคะอันนี้เป็นพริกแกงสำเร็จเขียวหวานใส่ลงไปเลยแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะแล้วก็จะใส่มะเขือใส่ไปได้เลยอันนี้เราจะใส่มะเขือพวงตามไปเลยนะคะไป
ก็จะใส่เลือดไก่เพราะว่าเลือดไก่สุกแล้วใส่อันนี้เป็นกะทิเพิ่มไปอีกนะคะแต่ก็น้ำน้อยใส่ชูรสช้อนหนึ่งน้ำตาลช้อนหนึ่งใส่น้ำปลานี่ขอเป็นช้อนโต๊ะแล้วกันปลาขอเป็น3 ช้อนโต๊ะบอยก่อนนิดนึงเสร็จแล้วสวัสดีค่ะวันนี้มาในเมนูแกงเขียวหวานนะคะแกงเขียวหวานไก่กับขนมจีนthis menu green curry chicken with Thai rice noodle ยำยำมีอร่อยมากลองไปทำกันดูนะคะโอเค maybe you can try to do this the lovely meal see you next time ค่ะบ๊ายบาย guys สวัสดีค่ะ